เยอรมันอันยองฮาเซโยตอนนี้ที่เกาหลีเขากำลังมีเทรนด์แต่งมือถือที่น่ารักมากๆเราเลยจะมาแชร์ไอเดียทำ DIY แต่งมือถือง่ายๆน่ารักให้คุณลองไปทำดูหลายคนอาจจะคิดถึงที่เอาสติกเกอร์ไปติดเคสโทรศัพท์ตอนนี้เราทำได้มากกว่าติดสติกเกอร์อีกแล้วเราว่าอันนี้เราจะทำเป็นธีมตู้เย็นเฮโตเกซุมิดาคือเราเห็นหลายๆคนในเน็ตเนี้ยเอามือถือรุ่นนี้ไปแต่งแล้วมันทำน่ารักมากแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะชอบแบบห้อยพวกกุญแจยาวเป็นพวงฉันก็ไม่รู้ว่าแบบจะห้อยยาวขนาดนั้นทำไมหรือว่าเขากลัวหามือถือไม่เจอเพราะมันเครื่องเล็กจับสบายสะดวกขนาดน้ำหนักแค่168 กรัมก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะแต่งทั้ง2สีเลยคือสีครีมกับสีดำสีดำเป็นสีที่มีข้อดีเขาเป็นพื้นหลักที่ทำให้ทุกอย่างเด่นขึ้นมาถ้าเกิดว่าเราใส่อะไรที่เป็นสีชัดๆจัดๆเข้าไปเนี่ยจะเด่นมากอันสีดำเนี่ยเราก็จะเอาเขามาแมทช์กับสีแดงค่ะเวลาเราแต่งห้องหรือแต่งของต่างๆสิ่งที่ทำให้มันน่ารักมันมีอยู่2อย่างที่สำคัญก็คือการจับคู่สีกับ composition ของการวาง space นะคะสีเนี่ยมันทำได้หลายแบบก็คือทำแบบเป็นสีเดียวกันไปเลยโมโนโครมคุมโทนหรือทำเป็นสีคู่ตรงข้ามกันอันนี้ก็จะเป็น2วิธีที่ง่ายที่สุดเรื่องของ space นะคะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ากฎของการจัดวาง composition แบบกริด9 ช่องนะคะมือถือที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้แต่ว่าทรงอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะเราจะเห็นว่ามันสามารถตัดให้เป็นกริด9 ช่องได้ซึ่งนี่เป็นวิธีที่เขาใช้เวลาถ่ายรูปหรือวาดรูปกันเพราะว่ามันทำให้ของที่เราวางลงไปมันดูแบบ harmonious มากขึ้นก็เริ่มกันเลยค่ะเราก็จะติดเคสเขาก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากติดสติ๊กเกอร์ไปที่โทรศัพท์โดยตรงก็ติดเคสใส่ได้นะคะพอติดเคสเสร็จแล้วข้อดีของเคสก็คือเขามีริงตรงนี้ซึ่งเราสามารถห้อยตะมุงตะมิงของเราได้สำหรับอันนี้ก็คือเป็นลายที่เอาเฟรนช์ฟรายฉันหายไปไหนวะงงนะอันแค่เนี้ยยังมีขวดทอมเมโต้ซอสอยู่โอ้ยแต่อยากให้มันเป็นเฟรนช์ฟรายเมียนอย่างรวดเร็วเรียกอะไรอ่ะโอ้เฟรนช์ฟรายเราว่าอันนี้เราจะทำเป็นธีมตู้เย็นอะไรคือฟังก์ชันที่ตอนแรกพูดฉันจะแต่งมือถือให้มีฟังก์ชันมาถึงกูวางอาหารอย่างเดียวคือปฏิเสธไม่ได้นะว่าตอนนี้มือถือเหมือนเป็นอวัยวะที่33ของเราแล้วแบบเราไปไหนมาไหนเราก็จะถือมือถือไปด้วยตลอดเราว่ามันก็ดีนะที่มือถือมันจะเป็นตัวแสดงออกถึงคาแรคเตอร์ของเราหรือเข้ากับเสื้อผ้าของเราบางทีมันอาจจะเป็นตัว conversation starter ว่าแบบทำไมมือถือเธอน่ารักจังทำไมถึงแต่งแบบนี้ก็มีเรื่องคุยกันไปอีกอาจจะเปลี่ยนของที่ติดเป็นดอกไม้แห้งใบไม้แห้งหรืออะไรถ้าใครมีไอเดียน่ารักลองทำเคสแบบนี้ไปขายก็ได้นะพอเราแต่งเสร็จแล้วอะค่ะตัวหน้าจอตรงนี้มันเป็นหน้าจอที่เราเอาภาพกิฟต์ของตัวเองมาใส่ได้ซึ่งกิฟต์เนี่ยเราจะวาดรูปหรือเราจะถ่ายวิดีโอตัวเองก็ได้นะการถ่ายวิดีโอตัวเองตอนนี้ก็ทำได้ง่ายมากเพราะว่า Samsung Z Flip 3 ตอนนี้เขาสามารถตั้งขึ้นได้ด้วยตัวเองนะคะทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอมุมแปลกๆใหม่ๆได้แบบง่ายมากโดยที่ไม่ต้องใช้มือจับอีกต่อไปเพราะว่ามือถือเขายืนได้ด้วยตัวเองแล้วก็ผมฉันเกือบไปแล้วตั้งมือถือได้แบบนี้สะดวกขึ้นมากกับการถ่ายรูปพอเราได้ภาพมาแล้วเราก็จะเข้าไปที่เว็บที่ชื่อ Tenor Gift นะนี่เป็นเว็บที่ทำกิฟต์ฟรีได้เราก็ไปที่แกลเลอรี่เนาะแล้วก็เอาภาพกิฟต์ที่เราทำไปแล้วเนี่ยตั้งเป็น wallpaper ด้านนอกซูมเข้าซูมออกได้ตามใจชอบบุคคลที่จะกินของที่อยู่บนโทรศัพท์ตลอดเวลาให้มันรู้ไปว่าเป็นมือถือของใครเราทำเป็นภาพวิดีโอไปแล้วใช่ไหมเราทำเป็นภาพวาดก็ได้เราก็ไปวาดรูปในคอมในแท็บเล็ตในอะไรก็ได้นะที่อยากวาดเสร็จแล้วก็สำหรับสไตล์ของสีดำก็จะจบเท่านี้นะคะต่อไปเราจะ move on ไปหา Samsung Z Flip 3 สีครีมกันน่าจะเป็นสีที่หลายๆคนแบบกรี๊ดแล้วก็ชอบเพราะว่ามันน่ารักมากแต่โทรศัพท์อยู่ไหนแล้วล่ะโอ้อยู่นี่ลองโหนอันนี้เนี่ยเราเอาโพสต์อิทมาแปะเพราะว่าเราอยากจะจดงานใช่ไหมแล้วเราก็เปลี่ยนโพสต์อิทได้เรื่อยๆทุกวันเลยเราอยากจะเขียนอะไรก็เตือนตัวเองลงไปเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำลายหินอ่อนบนเคสกันนะคะก็บางคนอาจจะคิดว่ามันดูสวยจังเลยทำยากไหมอะไรอย่างนี้จริงเทคนิคนี้เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ทำง่ายที่สุดและใช้เวลาน้อยที่สุดเลยก็คือเราจะเริ่มจากเอาน้ำมา1 ถังนะคะไม่ต้องใหญ่เพราะว่าของเราอันเล็กเนอะแล้วก็ใช้ยาทาเล็บก็เทลงไปทีนี้สียาทาเล็บมันเบากว่าน้ำเนอะมันก็จะลอยอยู่ตรงผิวก็ต้องทำด้วยความรวดเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะแห้งก็แมทสีให้น่ารักคนซะหน่อยเนาะได้อะไรประมาณอย่างนี้แล้วด้วยความรวดเร็วนะคะเราก็จะเอาเคสจุ่มลงไปแล้วก็ขึ้นมาคราวนี้เราก็จะได้ลายมาร์เบิลแล้วแบบเร็วมาก
ากทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึง10 วิ ถ้าชอบสีกลิตเตอร์ก็ใส่ลงไปนะคะ คือเราเปลี่ยนคอมบิเนชันของสีได้หมดเลยนะ อยากทำอะไรก็ได้ให้รู้สึกว่าเป็นสีของเรามากที่สุด นี่ค่ะ เสร็จแล้วทุกคนได้เคสเอาไปขายได้นะคะ หลังจากที่เรารอจนมันแห้งสนิทแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้มันจะสวยกว่าเวลาเราไปซื้อเคสที่เป็นลายมาร์เบิลของจริงตรงที่พวก texture ของความนูความอะไรต่างๆอ่ะมันจะเป็นของจริงเห็นไหมพอส่องกับไฟอะไรอย่างนี้มันจะดูเหมือนของจริงมากกว่า เอาโทรศัพท์มาแล้วก็ใส่เคสลงไปเลย เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นอกจากเป็นภาพกิฟต์เราใส่เป็นภาพ JPEG นิ่งๆ ก็ได้นะ ถ้าใครที่ไม่ชอบอะไรที่ลายตานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เคสทำเองของเรา นี่น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่มีความอาร์ตแล้วก็แฟชั่นมากที่สุดตัวหนึ่งของยุคเลย แม้ว่าเราจะเป็นคนแบบไหน ชอบอะไร แต่งตัวสไตล์ไหน ก็สะดวกพกพาไว้ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะรูปร่างภายนอกที่ให้เราใส่จินตนาการลงไปได้ไม่จำกัด และฟีเจอร์ข้างในที่ช่วยเสริมให้คอนเทนต์ครีเอเตอร์ทำอะไรก็ได้ ควบคุมหน้าจอได้ง่ายจากข้างนอก และฟีเจอร์ข้างในก็ยังควบคุมง่ายไม่ว่าจะถ่ายรูปแต่งรูปหรือทำอะไรก็ตามสำหรับวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย